ดีจ้าพี่น้องวันนี้แม่ต่อยผ้ามาปลูกผักด้วยจ้าเพิ่งเพิ่นดอกใหม่น้ำก่อนออกหูเสียงรถคือเก่าจ้าพี่น้องขออภัยเด้อสิมาต้นหอมไปขยายจ้าลุกไปเลยจ้าต้นอื่นมางามมันแล้วไปปลูกมองไม้จ้ะได้แล้วต้นพันธุ์จ้าได้มากก็มาตัดใบออกเลยจ้าเอาไว้แค่นี้จ้ะสิมาเบิ่งดินจ้ะแม่ต่อยใส่ดินยังผสมปุ๋ยแม่อันนี้ก็ดินหนาดินนี่ละจ้ะธรรมดานี่ละอันนี้ก็สิเป็นเศษเปลือกมันที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะจ้ะขอน้ำเพิ่นแม่ต่อยสิเอามาผสมดินปลูกจ้ะเปิดเต็มเพลินดอกแล้วเอาไว้เพื่อง่ามใส่ปุ๋ยง่ายๆแบ่งออกเลยปรับเสียงลงพอเวลาเฮามันเบิดปุ๋ยเฮากับเพิ่มปุ๋ยใช้เรื่อยๆใส่เรื่อยๆจะต้องเอาสูงขึ้นได้สินะจ๊ะตอนนี้เอาใส่สั่งหนึ่งก้อนแค่นี้ก็เรียบร้อยจ้ะปลูกใส่กระถางนั่นจ้ะขี้มันมะปุ๊กจ้ะดินมันดีอยู่แล้วนะไม่ต่อยสิบ่ผสมฝุ่นขี้งัวขี้หมูใส่หลายจ้ะเดี๋ยวเขาจังคอยเพิ่มคอยหายไปเรื่อยเรียบร้อยจ้าไม่ต่อยผ้าปลูกหอมแบงใส่ต้นมันปลูกเลยจ้ะอีกประมาณเดือนนึงก็ได้กินแล้วพี่น้องต้นหอมแห้งแพงจ้ะส่วนนี้ต้องปลูกกินเองแต่หลายถุงเติบจ้ะไม่ต่อยปลูกใส่ถุงเพราะว่าลูกค้ามาเห็นเพิ่นก็อยากได้นะก็เลยต้องปลูกใส่ถุงไว้นําไว้ขายนําจ้ะไม่ต่อยขายถุงละ20บาทจ้าขอบคุณเพื่อนๆที่ให้เกียรติติดตามรับชมด้วยจ้าสวัสดีจ้า